โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างอิฐนะก็วันนี้จะมารีวิวตัวสำลีของ Vector Web นะก็เป็นตัวใหม่ที่ผมจะเอาเข้ามาแทนตัวเบคอนนะครับก็อาทิตย์ที่ผ่านมาของมันเข้ามาผมก็ส่งให้เพื่อนๆเทสดูหลายคนแล้วนะก็เสียงตอบรับค่อนข้างโอเคนะครับนี่เดี๋ยวสดก็จะมาเป็นเส้นเหมือนเบคอนนั่นแหละ10 เส้นเหมือนกันอ้วนหนาพองใช้ก็ประมาณนี้จริงคอยเดียวเนี่ยผมใช้นิดเดียวเองถือว่าหนานะเนี่ยคือมันค่อนข้างเหนียวมากเลยแหละใช้ง่ายก็คือฉีกมาอย่างนี้ปั๊บยีหัวยีหัวเปิดเพลงดังเดี๋ยวก็ขึ้น YouTube ไม่ได้ง่ายครับ คือคนที่ใส่สำลีไม่คล่องไม่อะไรผมว่าอันตัวเนี้ยง่ายก็แล้วตัวสำลีมันจะไม่มีกลิ่นคือปกติเราต้องเบิร์นต้องอะไรรอบแรกอย่างเงี้ยตัวนี้ผมว่าแทบไม่ต้องเบิร์นเลยง่ายไหมคนง่ายอ่ะผมก็แข่งกับเวลาไงอยากให้ได้ภายใน5 นาทีนี่แหละเพราะว่าผมอัพในไลน์มันจะได้ไม่ต้องหั่นไปประมาณนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วง่ายไหมเหลือก็ใส่ข้างล่างให้ชุ่มแค่นั้นเองเดินน้ำยาดีอุ้มน้ำยาเยอะประมาณนี้ตัดจบขอเทสหน่อยผันท่วงครับประมาณนี้เลยโอเคคัตตันจีมอไม่รู้อ่านว่าอะไรนะออกเสียงไม่ถูกจริงๆเดี๋ยวก็คัตตันตีมอโอเคผมเรียกอ่าก็คัตตัน XF ก็ค่ายเดียวกับค่ายที่ทำรีวิวอะตอมแหละครับพวกนั้นอ่ะของเวกเตอร์โอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ